สวัสดีครับผมตะมินิฟาร์มนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับมองหาแม่พันธุ์นะครับไปต่อเติมสายนะครับนี่มารักมานะครับนี่ก็ว่าง2ตัวนะครับอ่ะก็สายพ่อนะครับเป็นแสนลักบิ๊กกับแดงปืนกลเทานะครับส่วนทางสายเม่นะครับเป็นนิวเยียทองเอกแสนชัยสาจอมโหดสายันปีใหม่โกตีนะครับนี่ดุทั้งนั้นนะครับนี่สำหรับชุดนี้นะครับนี่ลองหาแม่พันธุ์นะครับไปต่อเติมสายนะครับนี่ก็สามารถจัดได้นะครับผมวันนี้ผมตะมินิฟาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ